เมื่อสุดยอดซามูไรในตำนานจากศตวรรษที่ 18 ต้องมาใช้ชีวิตในญี่ปุ่นยุคปัจจุบันเป็นคุณครูสอนหนังสือเด็กแล้วในท้ายที่สุดจะเป็นเช่นไรสวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องซามูไรเซนไซหนังเปิดตัวที่พ่อหนุ่มซามูไรได้มาสอนหนังสือในโรงเรียนแห่งหนึ่งพอนักเรียนสาวเห็นก็ถามทันทีว่าคุณครูขาแต่งงานหรือยังคะเด็กสมัยนี้นี่มันดุดันไม่เกรงใจใครอันนั้นมันฟอร์ดเรนเจอร์ไม่ใช่หรอซึ่งบรรดาคุณแม่ก็กรี๊ดกราร์ดกันใหญ่ซื้อของกินมาให้เพียบพระเอกเลยรีบออกตัวว่าผมมีภรรยาแล้วครับเหล่าแม่ๆได้ยินก็เป็นปลื้มอยากมีสามีแบบนี้บ้างจังลูกๆเห็นก็ถึงกับเครียดอับอายขายขี้หน้ากับพฤติกรรมของแม่แล้วเมื่อพระเอกได้กินเค้กเป็นครั้งแรกก็แบบอร่อยมากหนังตัดฉากไปถึงเรื่องราวก่อนที่พระเอกจะได้มาอยู่ในยุคปัจจุบันว่ามีคำสั่งจากไดเมียวให้จับกุมตัวเขาทาเคชิฮัมเปตะไปคุมขังในคุกรอลงโทษประหารชีวิตโดยไม่ได้กล่าวว่าทำผิดข้อหาใดเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็สงสัยว่าที่นี่มันอีหยังวะทำไมผู้คนถึงได้แต่งตัวแปลกประหลาดแถมยังเต็มไปด้วยตึกสูงเยอะไปหมดสำหรับท่านที่ชอบดูหนัง Netflix จะจ่ายแพงทำไมดูกับ Netflix Theater เพียงเดือนละ129 บาทเท่านั้นจากปกติ419 บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่องแถมยังมีหนังแนวออสจะกิ้งแกลดให้ดูอีกเพียบสามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์มพิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนังลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือนสมัครง่ายไม่มีสัญญาผูกมัดเพียงสแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้วพระเอกก็ต้องตกใจกับรถบัสขนาดใหญ่ทางด้านของโทระขณะกำลังอวดมอเตอร์ไซค์คันใหม่ให้ซาสึโกะแฟนสาวดูเธอก็ไม่ได้สนใจเพราะกำลังเล่น Instagram อยู่จู่ๆพระเอกก็โผล่มาทำเอาโทระถึงกับตกใจหงายท้องทาเคชิถามด้วยความสงสัยว่าที่นี่คือที่ไหนแต่โทระก็ไม่ตอบเพราะกำลังโมโหเรื่องกระจกหักพระเอกจึงได้เดินไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตที่ประตูสามารถเปิดเองได้เขาตรงเข้าไปหยิบแอปเปิลพอพนักงานเห็นก็คิดว่าคนวิกลจริตจึงรีบตามผู้จัดการพระเอกบอกว่าตอนนี้เขาบอดจีไม่มีตังค์แต่ให้สัญญาว่าจะนำเงินมาจ่ายภายหลังผู้จัดการเห็นก็กลัวเหมือนกันบอกมึงเอาไปเหอะอย่าทำร้ายกูก็พอขณะที่พระเอกกำลังกินอยู่ก็ได้มีตำรวจเดินเข้ามาคิดจะจับเขาเรื่องขโมยแอปเปิลพระเอกจึงได้จัดการตำรวจให้มันรู้จักซามูไรซะบ้างแต่ถ้าตำรวจเยอะซามูไรก็ต้องเพ่นเหมือนกันครับซาสึโกะที่เห็นจึงรีบถ่ายคลิปลงโซเชียลพระเอกหนีไปเรื่อยจนล้มหมดสติลงหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็ได้รู้ว่าคุณปู่ไซกิเป็นคนช่วยเอาไว้พระเอกถามว่าเขาหลับไปนานแค่ไหนไซกิก็บอกว่า2 วันซึ่งก่อนหน้านี้มีตำรวจเข้ามาถามหาพระเอกแต่คุณปู่ก็โกหกพวกเขาไปเพราะมองว่าความผิดเรื่องขโมยแอปเปิลนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยพระเอกจึงแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งพร้อมกับแนะนำตัวว่านามของเขาคือทาเคชิฮัมเปตะพอคุณปู่ได้ยินชื่อก็ถึงกับอึ้งเลยครับเพราะมันเป็นชื่อของซามูไรชื่อดังในประวัติศาสตร์จากนั้นเขาก็เข้าห้องน้ำไปโกนหนวดโกนเข่าออกมาแบบอย่างหล่อพระเอกนั้นไม่รู้จะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นยังไงและที่นี่คือที่ไหนคุณปู่จึงได้ไล่ไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ดูทำให้ได้รู้ว่าเขามาจากอดีตเมื่อ150 ปีก่อนเช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้ช่วยทำความสะอาดบ้านแล้วเขาก็รู้สึกประทับใจกับการทำงานของเครื่องซักผ้าโทระหลานคุณปู่ไซกิเห็นก็งงมันตื่นเต้นอะไรวะโทระนั้นไม่ค่อยชอบพระเอกเพราะเขาเป็นสาเหตุที่ทำให้กระจกมองข้างพังจึงมาบ่นให้แฟนสาวฟังว่าพระเอกน่ะมันบ้าทาเคชิฮัมเปตะมันเป็นชื่อที่อยู่ในหนังสือเรียนแต่ซาสึโกะกลับแสดงท่าทางชอบพ่อหนุ่มซามูไรนั่นยิ่งทำให้โทระรู้สึกไม่พอใจที่สำคัญคลิปที่เธอได้ถ่ายเอาไว้กำลังเป็นกระแสไวรัลทางด้านพระเอกก็ได้มาซื้อขนมเพื่อนำไปให้ผู้จัดการซูเปอร์มาร์เก็ตแทนแอปเปิลที่เขาได้เอาไปจากนั้นไซกิก็พาพระเอกไปทานข้าวโดยถามว่าเขามีแผนในอนาคตอย่างไรต่อพระเอกก็ตอบว่าเขาจะหาทางกลับไปอย่างบ้านเกิดให้ได้
ระหว่างนั้นไซกิจึงให้พระเอกมาเป็นครูสอนหนังสือที่โรงเรียนเขาสอนเด็กๆให้รู้ถึงปรัชญาการใช้ชีวิตของขงจื้อและความรู้จักสามัคคีส่วนเด็กๆก็สอนคุณครูเล่นเกมมือถือจับโปเกมอนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขแล้วหนังก็เล่าย้อนกลับมาในช่วงปี 1862 พระเอกได้พบกับโยชิดะซามูไรระดับสูงซึ่งมันได้เหยียดหยามศักดิ์ศรีของพวกพระเอกที่เป็นซามูไรระดับล่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พระเอกตัดสินใจลอบสังหารโยชิดะด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกคุมขังรอการประหารชีวิตหนังตัดฉากกลับมาที่ปัจจุบันพระเอกได้เข้ามาต่อว่าโทระที่ไม่ยอมไปเรียนหนังสือโทระเลยคิดจะอัดพระเอกแต่กลายเป็นว่าดันเจ็บตัวเสียเองทางด้านซาสึโกะได้แอบลอบฟันพระเอกจากด้านหลังซึ่งเขาก็หลบได้อย่างง่ายดายเพราะถูกฝึกมาแล้วพระเอกก็โมโหบอกว่าเธอยังไม่รู้หรอกว่าการโดนฟันที่แท้จริงเป็นยังไง อันนี้แอดหมายถึงการฟันดาบซามูไรจริงๆนะครับงั้นไปกันเลยค่ะหนูอยากเรียนณเมืองโตเกียวเมื่อนักข่าวคนหนึ่งได้เห็นคลิปของซามูไรเขาก็รีบนั่งเครื่องเดินทางมาอย่างเมืองโคชิเพื่อตามหาพระเอกโดยสอบถามผู้คนไปเรื่อยจนได้รู้ว่าเขาอยู่ที่โรงเรียนของคุณปู่ไซกิแล้วพระเอกกับซาสึโกะก็กลับมาจากไปซื้อข้าวของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อพระเอกเห็นนักข่าวที่ทำตัวลับๆล่อๆก็คิดว่าเขาเป็นหัวขโมยปล่อยเอาไว้ไม่ได้แต่ในขณะที่กำลังจะพลาดท่าเขาก็เรียกพระเอกว่าสหายซึ่งหนังได้เล่าย้อนว่านักข่าวคนนี้คือเรียวมะเพื่อนของพระเอกที่ขอถอนตัวออกจากกลุ่มไปใช้ชีวิตอย่างสงบทั้งสองดีใจมากที่ได้พบกันอีกครั้งเรียวมะจึงชวนพระเอกไปนั่งรถซิ่งคุยกันโดยพามาอย่างบ้านเกิดที่ตอนนี้เปลี่ยนไปอย่างมากเรียวมะเล่าว่าเขาติดอยู่ที่นี่เป็นเวลา6 ปีแล้วและไม่สามารถหาทางกลับไปได้และพระเอกก็ได้เจอกับทุกคนแต่พอหันกลับมาอีกทีก็พบว่าเขาแค่คิดไปเองเท่านั้นจากนั้นทั้งสองก็ไปนั่งกินข้าวกันพระเอกถามว่ารู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาติดคุกเรียวมะที่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ก็ตอบว่าทาเคชิฮัมเปตะได้ทำการฮาราคิริฆ่าตัวตายแล้วพระเอกก็ถามถึงโทมิภรรยาของเขาเรียวมะก็ตอบว่าเธอได้เสียชีวิตด้วยการตายแบบธรรมชาติในวัย87 ปีขณะกำลังพูดคุยพระเอกก็เห็นโทระถูกชาย2 คนเล่นงานพวกมันเป็นรุ่นพี่ที่ต้องการรีดไถเงินจากโทระพอไม่มีให้ก็โดนลุมตืบดีว่าพระเอกตามเข้ามาพอดีเขาพยายามสอนพวกมันว่าการทำแบบนี้มันผิดนะแต่ไอตัวหัวโจกก็ไม่สนอยากมีปัญหาหรือไงวะลุงพวกกูมีกันตั้ง15 คนนะเว้ยพระเอกเลยหันไปบอกเรียวมะว่าไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวกูตบปากไอเด็กเวรนี่เองอะไรก็ไม่โกรธดันมาด่าว่ากูแก่แล้วเขาก็ลงมือสั่งสอนพวกมันจนเรียบเหลือไอตัวหัวโจกเป็นคนสุดท้ายตายวายกรีดวิ่งหนีกลับบ้านไปฟ้องแม่ดีกว่าแล้วเรียวมะก็ต้องนั่งเครื่องไปโตเกียวเพราะมีงานต้องกลับไปทำทางด้านของพระเอกก็ได้สอนเด็กพับนกกระดาษตามแบบที่โทมิเคยสอนเขาแล้วเด็กๆก็มาชวนพระเอกไปจับโปเกมอนบนภูเขาแต่เขาก็ปฏิเสธ3 หนุ่มจึงได้ไปตามล่ามอนสเตอร์กันเองโทระได้มาหาพระเอกเพื่อขอบคุณเรื่องเมื่อคืนเขาต้องการทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการตอบแทนพระเอกจึงขอให้โทระพาเขาไปไหว้หลุมศพภรรยายิ่งทำให้โทระมั่นใจว่าพระเอกคือทาเคชิฮัมเปตะตัวจริงโทระจึงขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์เขาแต่เขาก็ยังไม่ได้ตบปากรับคำเย็นนั้นพระเอกเลือกจะเดินกลับเพราะต้องการสูดอากาศเมื่อโทระมาถึงบ้านก็ทราบว่าตอนนี้เด็กชายทั้ง3 คนได้หายตัวไปไม่สามารถติดต่อได้เนื่องจากเล่นเกมจนแบตหมดแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็โผล่มาถามหาตัวพระเอกเพราะเขาได้ทำร้ายเยาวชนหลายคนในโกดังร้างแม้ว่าโทระจะพยายามอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ตำรวจแม่งก็ไม่ยอมฟังปู่ไซกิจึงบอกว่าสิ่งสำคัญตอนนี้คือต้องตามหาตัวเด็กๆที่หายตัวไปโทระจึงรีบมาหาพระเอกโดยเล่าเรื่องที่ตำรวจต้องการจับกุมตัวเขาและเรื่องของเด็กที่หายตัวไปทำให้พระเอกนึกขึ้นมาได้ว่าทั้ง3 หนุ่มจะไปจับโปเกมอนบนภูเขา
ซึ่ง3ทหารเสือก็คิดถึงสิ่งที่พระเอกเคยสอนจึงได้ทำสัญลักษณ์ตามทางเดินทิ้งเอาไว้เมื่อพระเอกมาถึงก็ได้พบกับรอยเท้ากับเครื่องหมายที่เด็กๆติดเอาไว้กับต้นไม้ทำให้พระเอกหาทุกคนพบแล้วนำตัวมาส่งคืนให้แก่คุณแม่ในขณะที่ตำรวจจะจับกุมตัวเขาไปสอบสวนเด็กๆก็เข้ามารุมขัดขวางจนโทระมีโอกาสพาพระเอกขับมอเตอร์ไซค์หนีออกมาทว่าก็ถูกรถบรรทุกคันหนึ่งชนเข้าเมื่อโทระลุกขึ้นมาก็พบว่าพระเอกนั้นหายตัวไปแล้วหลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นพระเอกโทระและซาสึโกะจึงได้มาที่อนุสาวรีย์ทาเคชิฮัมเปตะเพราะคิดถึงเขาจนกระทั่งวันหนึ่งผู้จัดการธนาคารชื่อดังได้โทรมาหาไซกิตามให้มาพบที่แบงก์เพราะมีของสิ่งหนึ่งฝากเอาไว้นานมากตั้งแต่เขายังไม่เกิดด้วยซ้ำโดยระบุว่าให้เปิดออกดูในอีก150 ปีข้างหน้าเดือนตุลาคมมันคือจดหมายที่ถูกเขียนขึ้นโดยพระเอกเป็นภาพวาดตอนที่เขาเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนโดยมีข้อความว่าโทระคือลูกศิษย์คนสุดท้ายของเขาทำให้โทระถึงกับกั้นน้ำตาไม่อยู่ความจริงแล้วหลังเกิดเหตุการณ์รถชนพระเอกได้ย้อนเวลากลับไปอย่างอดีตและได้เขียนจดหมายฝากธนาคารชื่อดังในยุคนั้นเอาไว้ซึ่งไอตัวร้ายมันก็เข้ามาหัวเราะเยาะเย้ยที่ทาเคชิกำลังจะต้องตายแต่พระเอกกลับไม่รู้สึกเสียใจแม้แต่น้อยเพราะเขามีโอกาสได้เห็นโลกในอีก150 ปีข้างหน้าและได้กินเค้กช็อกโกแลตที่แสนอร่อยมึงน่ะไม่มีวันเข้าใจหรอกว่ามันสุดยอดแค่ไหนแล้วหนังก็จบลงที่พระเอกได้ทำการฮาราคิริตนเองตายอย่างสมศักดิ์ศรีของซามูไรโดยส่วนตัวเมื่อดูจบถ้าผมเป็นพระเอกไม่มีทางอยากกลับไปอดีตแน่นอนครับเอาเฉพาะแค่อาหารปัจจุบันก็อร่อยกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นบิงซูฮันนี่โทสต์โดยเฉพาะสุกี้หม้อรวมรัชดานี่โคตรเด็ดแอดหมายถึง MK สุกี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่าแล้วคุณผู้ชมล่ะครับถ้าเลือกได้อยากจะอยู่ในอดีตหรือปัจจุบันยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับสุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปกินสุกี้ MK ก่อนส่วนจะเป็นสาขาไหนนั้นอันนี้ก็สวัสดีครับแล้วถ้าคุณอยากดู Netflix ราคาถูกแบบคุ้มๆก็สแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ